ดีครับทุกท่านวันนี้กับผมกับคลิปหนุ่ยคุณขยะในคลิปนี้เป็นขวดนมเปรี้ยวนะครับเป็นขวดนมยาคูนะครับผมจะนำมาตัวนี้ครับมาทำของใช้กันนะครับเป็นขวดพลาสติกซึ่งทิ้งกันเกลือนเลยนะครับตัวนี้ครับผมจะนำมาทำครับผมโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากขวดยาคู